สวัสดีค่ะพบกับสืบสาวราวเรื่องอีกแล้วนะคะก็คือเรื่องราวที่เราไปสืบสาวมาเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์และเวทมนต์คาถาของไทยโบราณนั่นเองค่ะเมื่อพูดถึงเรื่องคุณไสยแล้วเนี่ยเชื่อว่ามีกันทุกชนชาติแล้วก็ทุกศาสนาเลยนะคะถ้าเกิดว่าของต่างประเทศเนี่ยทุกคนน่าจะคุ้นชินหรือคุ้นตากับตุ๊กตาวูดูคิดว่าถ้าเป็นแถบยุโรปน่าจะเป็นฟิลแม่มดไหมใช่แต่ว่าสำหรับของไทยเนี่ยนะคะคุณไสยมนต์ดำเนี่ยจะมีหลากหลายแบบตามลักษณะท้องถิ่นหรือพิธีกรรมอย่างที่เราเห็นกันในหนังหลายๆเรื่องเลยทั้งการเสกของไม่ดีเข้าท้องเมื่อมีคุณไสยมนต์ดำแล้วเนี่ยสิ่งที่ดูเป็นขั้วตรงข้ามกันเลยเนี่ยนะก็คือมนต์ขาวก็เป็นเหมือนคาถาที่มาจากฝั่งคนดีใส่ขาวพระหรือว่าเกจิอาจารย์ถ้าในไทยเขาจะเรียกเป็นว่าเครื่องรางของขลังเพื่อป้องกันตามความเชื่อของคนไทยเนี่ยเครื่องรางของขลังนะคะเขาเอาไว้แก้คุณไสยมนต์ดำต่างๆป้องกันอันตรายหรือดึงดูดโชคลาภโชคทรัพย์ก็มีเหมือนกันโดยมีตั้งแต่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะหรือมีครูบาอาจารย์ทำขึ้นมาเพื่อให้มันขลังศักดิ์สิทธิ์หรือพระภิกษุเนี่ยที่สร้างบารมีขึ้นมาแบบจนแก่งกล้านะคะสร้างขึ้นมาแล้วเอามาแบบป้องกันคุ้มครองคนที่ได้ครอบครองของขลังหรือสิ่งนั้นคุณไสยแบบไทยๆเลยเนี่ยนะคะเขาจะแบ่งเป็น4ประเภทโดยแบบแรกนะคะเสกเข้าท้องเป็นมนต์ดำที่เสกเข้าท้องนะคะการเสกของเข้าท้องเนี่ยเป็นคุณไสยระดับต่ำมักจะปล่อยของในวันโกนเพราะว่าเป็นวันแรงโดยใช้คาถากำกับบทเดียวกันทั้งหมดสามารถทำได้หลายแบบเช่นเหรียญปากผีเป็นเหรียญเก่าๆสนิมเขอะๆที่ง้างมาจากปากคนตายผ้าตาสังหรือผ้าห่อศพที่พันด้วยสายสิญจน์ตะปูตอกฝาโลงหรือจำพวกหนังสัตว์เช่นหนังควายหนังหมูหนังงูคุณไสยจำพวกสัตว์นี้นะคะแรกเริ่มเนี่ยจะมีขนาดที่เท่ากล่องไม้ขีดแล้วจานคาถาลงไปพอปล่อยออกไปแล้วจะไปหาเหยื่อแล้วไปพองในท้องทำให้มีอาการผิดสำแดงเข้าปลาไม่กินเหม่อลอยนอนไม่หลับบางรายเนี่ยอาจจะเสกซากงูตายทั้งตัวไปในท้องก็มีคุณไสยระดับนี้เนี่ยเป็นคุณไสยที่ชั่วร้ายผู้กระทำเนี่ยตั้งใจเอาถึงตายหากไม่รีบแก้อาจจะอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะแล้วในเมื่อมันเสกเข้าท้องไปแล้วเนี่ยแล้วมันจะแก้ไงวิธีการแก้นะคะให้ใช้การเสกน้ำมนต์ให้ดื่มเพื่อขับของออกมาส่วนใหญ่เนี่ยจะมารู้ว่าโดนอะไรเข้าไปก็ตอนนี้แหละเพราะต่อให้เอ็กซเรย์ยังไงก็หาไม่เจอทั้งนี้ว่ากันว่าคนที่เกิดวันอังคารส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่โดนเสกของเข้าท้องเพราะว่าเป็นคนที่ดวงแข็งกว่าคนที่เกิดเสาร์5อีกด้วยเสาร์5คือคนเกิดวันเสาร์ที่5ของเดือนอย่างที่2จะเป็นสายควบคุมเอาไว้แบบสั่งยาสั่งเอาป้ายตัวปุ๊บแล้วเราจะสติลอยใช่ป่ะแล้วเขาสั่งอะไรเราทำเดินไปเอาเงินของตัวเองมาซีอะไรอย่างเงี้ยเป็นคุณไสยระดับขั้นกลางที่เราเคยได้ยินบ่อยๆประเภทเสน่ห์ยาแฝดการฝังรูปฝังรอยการใช้พวกหุ่นดินปั้นเขียนชื่อเหยื่อลงไปจากนั้นก็เสกปล่อยไปด้วยการเอาไปฝังตามจุดต่างๆเช่นป่าช้าหรือทางสามแพร่งแล้ววิธีแก้ของสายควบคุมนี้มันต้องทำยังไงบ้างมันยากเพราะว่าเราต้องตามหาของคนที่ทำให้เจอสมมติเขาทำเป็นหุ่นอะไรเงี้ยปุ๊บเราต้องหาหุ่นอันนั้นให้เจอหรือไม่ก็ทำหุ่นขึ้นมาใหม่เรียกว่าหุ่นทำคืนโดยทำให้หุ่นเหมือนกันแต่คืนสภาพเดิมซึ่งประเภทนี้เนี่ยอาคมแต่แรงมากจะสะท้อนกลับไปยังคนที่ทำคุณไสยการทำหุ่นพวกนี้เนี่ยดินที่ใช้ปั้นต้องมีอาถรรพ์เป็นลักษณะดินโป่งจาก7ป่าช้าถ้าเป็นในต่างประเทศเนี่ยก็จะคล้ายๆกับพวกตุ๊กตาวูดูแล้วมีอีกส่วนประเภทหนึ่งคือประเภทน้ำมันพายจัดเป็นคุณไสยระดับต่ำเหมือนกันนะคะมีทั้งประเภทยาสั่งยาเบื่อยาผีบอกคุณไสยระดับต่ำกว่าเสกหนังสัตว์เข้าท้องเสียอีกเป็นสิ่งที่เข้าไปง่ายแต่ถอนออกยากโดยเฉพาะยาสั่งนั้นเอาถึงกับชีวิตต้องใช้การถอนด้วยพระขันตัดเป็นพระขันทำจากเข่าควายเผือกถูกฟ้าผ่าตายเอามาตัดคาถาถึงจะได้ซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะได้สืบทอดเรามีควบคุมละเรามาป้องกันกันบ้างเขาบอกว่าเป็นประเภทเนี่ยสักเสกเลขยันนะคะหรือห้อยไว้เพื่อคุมกันพยานอันตรายทั้งหลายนะคะให้คาดแคล้วจากเพศภัยของมีคมนะคะแล้วก็ป้องกันพวกคุณไสยด้วยเป็นพวกจำพวกห้อยตะกุดที่ทำจากแผ่นโลหะประเภททองแดงทองเหลืองดีบุกตะกั่วหรือว่าหนังสัตว์นั่นเองนะคะสำหรับตะกุดที่เก่าที่สุดจะเป็นตะกุดโสฟัดที่มีถึง16ดอกทำให้อยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าอันนี้ก็จะคิดมากๆในยุคสมัยที่มีสงครามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือประหลอดไม่ใช่ประหลอดวัดไข้นะคะแต่เป็นชื่อของวัตถุลี้ลับในอากาศค่ะเป็นเกราะสายดำไว้สำหรับป้องกันภัยลักษณะเป็นแท่งดำๆอ่อนๆนะคะใครอมประหลอดไว้เนี่ยจะเดินหนหายตัวได้หรือแคล้วคลาดจากปืนผ่าหน้าไม้ได้นะคะฟันแทงไม่เข้าส่วนใหญ่มักจะลองของกันทันทีที่ทำพิธีเสร็จทุกครั้งที่ประหลอดสำแดงเดชเนี่ยจะเห็นเงาดำๆยืนข้างหลังคนที่มีประหลอดเหมือนเป็นสิ่งปกปักอารักษ์คุ้มครองนะคะสำคัญคือระหว่างทำพิธีต้องสยบวิญญาณให้อยู่ด้วย
ด้วย ไม่เช่นนั้นนะคะประหลอดจะดื้อใช้งานไม่ค่อยได้และเป็นภัยต่อผู้ใช้เองยันเนี่ยมีชื่อมากคือยันเกาะเพชรค่ะเป็นการเสกเป่าไม่ใช่การสักนะคะแต่ว่าเวลาเข้าตัวจะขึ้นบนหน้าผากแล้วหายไปคอยคุ้มครองอันตรายจากคุณใส่แรงๆหรือป้องกันภัยจากปืนผ่าหน้าไม้แม้เสียชีวิตไปแล้วแต่ยันจะยังติดอยู่กับหน้าผากนะคะสุดท้ายอันนี้คิดว่าน่าจะแรงสุดเหมือนแบบคนทำน่าจะเป็นคนที่แบบคิดร้ายเกลียดกันอะไรอย่างงี้ก็คือสายโจมตีนะคะเป็นจำพวกวัวธนูควายธนูกุมารทองผงพายหุ่นพยนต์3อย่างแรกคงคุ้นเคยกันนะคะแต่ว่าหุ่นพยนต์เนี่ยลักษณะทำจากฟางข้าวผูกเป็นตัวคนเขียนชื่อเหยื่อแล้วว่าคาถาก่อนจะปล่อยมาในคืนเดือนมืดลักษณะของหุ่นพยนต์จะเหมือนกับคนสัตว์เทวดาแล้วก็ยักษ์แต่จะเดินทื่อๆไร้ชีวิตชีวาเหมือนหุ่นยนต์แล้วตรงเข้าไปทำร้ายเหยื่ออย่างเดียวส่วนใหญ่เนี่ยจะผูกไว้เพื่อเฝ้าบ้านเมื่อแขกใครไปมาอาจจะเห็นเหมือนมีใครเดินอยู่ในบ้านอยู่ตลอดเวลาแต่เขาบอกว่านอกจากจะใช้ไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามแล้วเนี่ยยังป้องกันภัยอันตรายจากสิ่งชั่วร้ายได้อีกด้วยนะสำหรับสายนี้เนี่ยจะใช้งานคุ้มเหมือนมีบริการส่วนตัวมาพูดถึงเรื่องคาถาอาคมนะคะการใช้เวทมนต์คาถานั้นนะคะผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่ดวงจิตสำรวมเป็นสมาธิและสมาธินี้ท่านจัดบนฐานแห่งวิปัสสนาญาณถึงแม้หากว่าปุถุชนเราเนี่ยจะบรรลุได้อย่างสูงฐานสมาบัติก็ตามการนั้นก็สามารถที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ตามภูมิของตนที่บางท่านเนี่ยเข้าใจกันสมัยก่อนคนจะใช้คาถาต่างๆได้สำฤทธิ์ผลกันมากเนื่องจากมีความเชื่อความศรัทธาและสัจจะเป็นสำคัญส่วนการท่องหรือตัวอักษรอักขระการออกเสียงต่างๆอาจจะมีแตกต่างกันไปบ้างส่วนสำคัญอยู่ที่ความมั่นใจและตั้งมั่นมากกว่าเมื่อจะท่องหรือใช้พระคาถาใดๆทุกๆพระคาถาจะต้องตั้งนะโม3จบก่อนเมื่อเข้าใจว่าการใช้พระคาถาเป็นองค์ภาวนาเพื่อสร้างกระแสจิตในตนสร้างความเชื่อมั่นและโน้มน้าวจิตตามวัตถุประสงค์แล้วก็ตั้งจิตให้มั่นภาวนาคาถาได้ตามต้องการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะหวังพึ่งคาถาอย่างเดียวคงไม่ได้หากใจเราต้องบริสุทธิ์คิดดีทำดีละเว้นความชั่วไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็จะยิ่งส่งผลให้พระคาถาที่ท่องบำเพ็ญภาวนาสำเร็จไปได้ด้วยดีใจความสำคัญหลักๆเลยคือความเชื่อและความตั้งมั่นอย่าสงสัยในความเชื่อของตัวเองด้วยการสวดมนต์เขาบอกว่าอันนี้ไล่ผีอะไรเงี้ยเราก็ตั้งจิตให้มั่นจริงๆเป็นการทำเพื่อความสบายใจของคนท่องเองพูดถึงไสยศาสตร์กับวิถีชีวิตและความเชื่อของคนไทยความรู้ในตำราไสยศาสตร์เนี่ยหากพิจารณารูปแบบการใช้งานอาจจะได้เป็น3กลุ่มใหญ่ๆได้แก่การใช้เวทมนต์คาถาคำว่าเวทมนต์เนี่ยหมายถึงถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้สวดบริกรรมเพื่อให้สำเร็จตามความประสงค์บางทีใช้คู่กับคาถาเป็นเวทมนต์คาถาเวทมนต์คาถาที่จดบันทึกในตำราไสยศาสตร์ย่อมมีสรรพคุณมากมายทั้งทางคุ้มครองป้องกันบำบัดปัดเป่าอำนวยราภผลขจัดสิ่งอัปมงคลไปจนถึงก่อให้เกิดโทษแก่ผู้อื่นนอกจากนี้เวทมนต์คาถายังใช้สำหรับปลุกเสกเพื่อให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งกลายเป็นเครื่องรางหรือของศักดิ์สิทธิ์ขึ้นการใช้เลขยันความเชื่อเกี่ยวกับภาพยันทั้งหลายนะคะเมื่อเขียนลงบนวัตถุก็จะทำให้วัตถุสิ่งนั้นกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาบางครั้งสิ่งของใช้ประกอบพิธีเป็นเครื่องยาต่างๆก็ต้องลงยันกำกับด้วยโดยที่อักขระและตัวเลขในยันเนี่ยล้วนแต่เป็นคาถาหรือกลอักษรที่มีปริศนาแฝงอยู่ทั้งสิ้นอย่างที่3เรามาเข้าสู่การใช้กันนะคะโดยปกติตำราไสยศาสตร์แต่ละเล่มย่อมมีเนื้อหากล่าวถึงการสร้างวิธีใช้เครื่องรางชนิดต่างๆไว้ด้วยและสรรพคุณของเครื่องรางเหล่านั้นก็ครอบคลุมปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันของมนุษย์ไว้ด้วยเช่นในยามศึกสงครามย่อมมีการสร้างเครื่องรางเพื่อขวัญกำลังใจหรือการค้าขายเครื่องรางในวิชาไสยศาสตร์เปรียบเสมือนยารักษาโรคผู้ใช้อาจไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในวิชานั้นหรือต้องเคยผ่านการศึกษาวิชาไสยศาสตร์มาก่อนก็สามารถใช้ได้นอกจากคุ้มครองป้องกันแล้วเนี่ยยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นในอันดับต้นๆนั่นคือความรู้เพื่อการบำบัดรักษาหมอพื้นบ้านในอดีตมักเป็นผู้รู้ทั้งทางเวชศาสตร์และไสยศาสตร์ควบคู่กันไปตำราไสยศาสตร์นอกจากจะกล่าวถึงการรักษาแล้วบางเล่มยังกล่าวถึงการกระทำคุณไสยหรือที่เรียกว่ากฤษยาคมการใช้กฤษยาคมมาเป็นไปทางทำร้ายผู้อื่นให้มีอันเป็นไปหรือทำเสน่ห์ให้เกิดความรักใคร่หลงไหลทำให้เกิดความเกลียดชังทำให้พ้นภัยหรือมีชัยชนะเมื่อเกิดคดีความหรือกระทำการสาปแช่งศัตรูเป็นต้นทั้งหมดนี้อาจเรียกว่าวิชาอาถรรพ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ในทางทฤษฎีทางมนุษยวิทยาเรียกว่าไสยดำนั่นเองของที่ปล่อยนั้นผู้ที่โดนของใส่หรือลมเพลลมพัดนี้มักจะเป็นผู้ที่อ่อนแอจิตตกจิตใจอ่อนไหวง่ายเมื่อถูกของเข้าพวกเขาเหล่านี้บ้างก็มีตะปูหนังควายหรือเข็มในท้องบางรายเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแย่สุดเนี่ยก็คือตายเลยนะคะคนโบราณจึงมักจะมีคำเตือนคอยสอนลูกหลานอยู่เสมอเช่นห้ามนั่งขวางประตูห้ามนั่งขวางบันไดได้ยินเสียงอะไรตอนกลางคืนห้ามทักนะคะเพราะว่าค
ของอาจจะเข้าตัวได้ การที่เราอยู่ในบ้านแล้วตอนกลางคืนเช่นวันโกนเนี่ยมันจะเป็นวันที่แรงมากๆคนที่เขาเล่นของหรือมีขนาดอาคมอะค่ะจะต้องปล่อยของในคืนนั้นนะคะเขาก็เลยเรียกว่าลมเพลลมพัดสิ่งที่คนโบราณเขาสอนมาเนี่ยบางทีอะมันมีเหตุของมันด้วยเหมือนกันนะคะที่ไม่ใช่เป็นแบบว่าไอ้นี่อย่างเดียวซึ่งเรื่องความเชื่อเดี๋ยวเราจะมีกัน EP ต่อไป ของขลังป้องกันคุณไสยนะคะ ตามความเชื่อของคนไทยก็มีแบบเบี้ยแก้เหล็กไหลผลพระเจ้า5พระองค์เท้าจตุโลกบาลยันเกาะเพชรงากำจัดกระเบนท้องน้ำคดมะพร้าวขนห่างชาตะกรุดกัละปังหาดำเขี้ยวหมูตันเครื่องรางของขลังทั้งหมดเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะในความเชื่อของสังคมไทยเนี่ยยังมีเครื่องรางของขลังอีกมากมายและมีพุทธคุณที่แตกต่างกันไปโดยบางชนิดเป็นความเชื่อเฉพาะท้องถิ่นแล้วก็บางชนิดเนี่ยเริ่มลดบทบาททางความเชื่อไปตามกาลเวลาบ้างแล้ว แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนห้อยตะกรุดอยู่นะ บ้านเนี่ยเก็บสะสมเหล็กไหลแบบแล้วเขาก็มีความเชื่อว่าแบบว่าเหล็กไหลอะถ้าแบบสมมติว่าเราบูชาใช่ไหมแล้วเหล็กไหลงอกอ่ะก็ถือว่าแบบเราจะแบบชีวิตเราจะดีใช่อะไร ซึ่งเรื่องคุณไสยหรือไสยศาสตร์หรือเวทมนต์คาถาของไทยเนี่ยมันก็ยังอยู่คู่กันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย ในอดีตอะแพทย์กับไสยศาสตร์เนี่ยขั้นกันแบบเดียวเองเส้นบางๆขั้นอยู่ เพราะถ้าไม่ได้สัมผัสได้ด้วยตัวเองอ่ะจะไม่เชื่อกันแน่นอน และส่วนใหญ่คนที่เชื่อเขาเหมือนสัมผัสได้ด้วยตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะเชื่อกันก็อย่าดูถูกความเชื่อของกันละกันนะคะวันนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องคุณไสยแล้วก็เวทมนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าทุกคนชอบเนี่ยหรือมีประโยชน์หรือฟังเพลินฟังสบายหรือเปล่าไม่รู้ให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe แบบสำคัญมากๆนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเรา2คนเจอกันอีกครั้ง EP หน้าสืบสาวเราเรื่องวันนี้สวัสดีค่ะต้องใช้ต้องปั่นจักรยานในการรับชม แต่จริงๆก็คือมันได้ผลจริงๆ เรื่องคาถาน่ะ